วันนี้เราจะนำท่านผู้ชมมาดูการบิ้วตะเกียงเจ้าพายุบัตเตอร์ไฟขนาด 350 CP หรือ 350 แรงเทียนนะครับ โดยช่างติ๊กกับช่างบีนะครับจะทำการบิ้วให้ฟื้นคืนชีพได้หรือไม่ ดูแล้วมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้สภาพก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดี แต่ว่าอุปกรณ์บางอย่างหายไป แต่ตัวนี้คิดว่าน่าจะสมบูรณ์ที่สุดแล้ว เราใช้น้ำมันก๊าซนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ขวดน้ำยาชูกำลังยี่ห้อหนึ่งมาจูบมานะครับอย่าสงสัยนะครับว่าน้ำมันอันนี้ใช้ได้หรอเป็นภาชนะที่เรายืมมานะครับ ใส่น้ำมันก๊าซมาอันนี้ทำการกรอกลงไปในตัวโป๊ะน้ำมันอยู่นะครับช่างติ๊กเป็นคนเทช่างดีก็เป็นคนช่วยนะครับ750 ซีซีใส่ไปหายแวบไปยังไม่ล้นนะครับเรียกว่าจุมากนี่เป็นเดือนครับเราใช้แค่วันนึง1 ชั่วโมงแล้วก็ปิดนะเดี๋ยวรู้ว่าติดไม่ติดนี่โดยช่างบีช่างติ๊กจากวิทยาลัยการอาชีพชนแดนเราทำการทดสอบสมรรถนะของช่างทั้งสองคนว่าจะรีวิวนะครับได้หรือไม่นมหนูก็พอประมาณไม่น่ามีปัญหาอะไรทีนี้ก็เช็คดูนำเอาตัววาล์วความดันเอามาดูก่อนว่าใช้ได้ไหมตัวนี้ใช้ได้จะมีเข็มรีลิสนะครับเราก็จะเปลี่ยนเอาเข็มอีกตัวใส่อีกตัวนึงทูอินวันครับ2 ยำ 1 ยำ 2 ตัวออกมาเป็นตัวเดียวก่อนตัวนี้การทดสอบหลังจากเจอน้ำมันเข้าไปแล้วก็ปิดฝาน้ำมันซึ่งในฝาน้ำมันก็จะมีเกจวัดความดันอยู่แล้วก็มีเข็มรีลิสนะครับเป็นเข็มโรลมตอนที่เราจะดับนะครับถ้าไม่มีเข็มนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับอันนี้ก็ช่างบีกำลังจะประกอบไส้นะครับไส้ตะเกียงส่วนช่างติ๊กก็นำเอาแอลกอฮอล์100% อย่างดีนะครับที่ดื่มกินไม่ได้นะครับแอลกอฮอล์ตัวนี้เอามาใช้เทใส่ลูกยางของปั๊มลมเรียกว่านวดให้มันนิ่มๆถ้าเราไม่ใช้แอลกอฮอล์นวดไปมันก็จะแข็งใส่ยากสมัยเป็นเด็กก็จะเคยทำอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าสมัยก่อนแอลกอฮอล์ก็ไม่ได้ใช้อย่างนี้ก่อนที่จะทำเราก็จะนำแอลกอฮอล์เทใส่ในถาดเรียกว่าถาดอุ่นเสาหลักเนาะเรียกเสาหลักนี้เรียกอะไรไม่รู้สมัยก่อนก็รู้ว่าเป็นแกงทองเหลืองนี่น้ำมันก่อนแล้วค่อยใส่นะครับโรยได้ไหมน้ำมันพุ่งขึ้นแสดงว่าเราต้องนวดไส้ไหมนวดครับนวดไส้ด้วยอันนี้กำลังทดสอบปั๊มว่าใช้ได้ไหมลองน้ำมันครับอันนี้การลองน้ำมันว่าจะขึ้นไหมก่อนที่จะนวดกันต่อไปใช่สุดยอดขึ้นครับขึ้นนะนมหนูพ่นน้ำมันสุดยอดยอดได้เลยต่อไปก็จะเป็นการนวดไส้ตะเกียงก็นวดดีๆเพราะว่ามีอยู่ไส้เดียวถ้าเกิดขาดตัวนี้ก็หมดสิทธิ์เลยจะเป็นการทดสอบสมรรถนะของตะเกียงเจ้าพายุซึ่งได้มาในราคาพิเศษนะครับ2 ถังนี้เลข4 หลักนะครับ4 หลักเลขอะไรไม่รู้1 หรือ 9นี่ก็อุปกรณ์เรามีนิดเดียวครับแล้วก็ใช้วิธีการง่ายๆถอดถาดแอลกอฮอล์มาข้างนอกเลยนะแล้วก็เทแอลกอฮอล์ลงไปในถาดตันที่โลกแอลกอฮอล์ข้างนอก